เอาละครับก่อนท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมาทำคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปพิเศษที่ยังไม่เคยทำเลยนะครับแล้วก็มีคนขอเข้ามาน่าจะเป็นเดือนละแต่ผมยังไม่ได้ทำให้เขาดูเลยก็คือรีวิวสัตว์ทุกตัวในบ้านของผมนะครับไปดูตัวแรกกันเลยนี่ก็คือตัวแรกมาเดี๋ยวเอานี้หลบก่อนเดี๋ยวผมวางค่อยไปตัวแรกก็คือปูไซเฉินหมกนะครับซึ่งเลี้ยงง่ายมากเลยผมให้ดูตัวของเขาชัดๆเลยในเลี้ยงมานานแล้วแหละยังไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลยน้องก็โผล่มาตัวมันเลยเจ้าพวกนี้อาหารของเขาก็คือพวกเศษผักเศษผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยครับก็กินได้เหมือนกันดูนี่น่ารักมากๆเลยครับผมซื้อมา50 บาทเองปกติมีประมาณ3ตัวนะครับตอนนี้ก็ตายไปแล้วตัวหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรตายเดี๋ยวผมหยิบเปลือกมันมาให้ดูเนี่ยตัวเล็กอีกตัวหนึ่งตายไปแล้วไม่อยู่แล้วครับแล้วก็มีอาหารอันนี้จะเป็นแอปเปิลแอปเปิลถ้าจะไม่สะอาดแล้วเราก็เทให้หนอนนกเลยหนอนนกก็ได้แคลเซียมฟรีไปเทียมไม่หลุดโอเคเดี๋ยวผมเอาอาหารมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับก็ประมาณนี้แหละครับผมไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยครับมาแล้วอันนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงไว้แบบทำอะไรหรอกก็เลี้ยงไว้เป็นอาหารปลาอาหารกบผมนี่แหละครับก็คือหนอนนกนี่ดูดิใครกลัวหนอนนี่มียี้มีช็อกอะเจ้าพวกนี้นี่อยู่ง่ายเลี้ยงง่ายมากเลยครับก็หาลำข้าวมาใส่ไว้แค่นั้นแหละครับก็จบเรื่องละพวกนี้ดูแลง่ายครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมหยิบโฟมมาปักยุงก่อนนะนั่งข้างนอกยุงเยอะมากอ๋อโอเคพร้อมละพวกนี้เนี่ยดูแลง่ายมากเลยครับแล้วก็หากล่องพลาสติกใส่เขานะครับแล้วก็ใส่รำข้าวซื้อมานะครับก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็หาอาหารของเขาก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับแต่อาหารหลักของเขาก็คือรำข้าวที่เราใส่ให้เขาเนี่ยแหละครับก็เป็นตัวรองพื้นเหมือนกันแล้วก็น้ำพรมครั้งเดียวก็ไม่ต้องพรมทุกวันหรอกครับผมเพราะหนอนมันไม่ได้ต้องการน้ำมากน้ำที่เขาได้ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำจากผลไม้ที่เราให้นี่แหละเป็นพวกผลไม้น้ำไม่เยอะแอปเปิ้ลเชอร์รี่องุ่นกีวีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ได้เหมือนกันแต่ให้มากเลยเปลืองต่อไปนี่นะครับปลาทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นปลาที่เหลือล่อมาแล้วก็มีออสการ์เผือกนะครับสีขาวเลยมีชาโด3 ตัวส่วนอลิเกเตอร์ของผมไม่อยู่แล้วครับแม่งตายแล้วปลาแรดกัดตายเลยแยกกันเกิดจากผมนี่แหละเลี้ยงรวมกันนะครับแม่งกัดกันตายเลยออสการ์ก็สบายดีครับผมอาหารออสการ์ของผมก็ให้เป็นไส้เดือนน้ำนะครับใครที่กลัวหนอนนี่น่าจะขนลุกแน่นอน ไส้เดือนน้ำก็หยอดไปครับแล้วมันก็กินแล้วก็ลายแช่แข็งประมาณนี้แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นไฮไลท์หลักที่ท่านผู้ชมน่าจะชอบกันมากเลยก็คือเดี๋ยวเอามาให้เห็นชัดๆเลยดีกว่ากบฮอนฟล็อกนะครับตัวนี้สบายดีนะครับผมตัวนี้อยู่สบายดีมากไม่ได้ลงคลิปตัวนี้มานานแล้วเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวก่อนยังไม่ว่างเลยเนี่ยมาถ่ายให้ดูเล่นๆไปก่อนตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เลยนะครับแต่กินอาหารไปแล้วแหละผมให้กินหนอนนกไป2 ตัวคุ้มมากเลยเลี้ยงพวกนี้คือดูแลง่ายมากเลยของมันฟ็อกครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เด่นเลยนะครับของช anel ผมเนี่ยอันตัวนี้นี่น่าจะเป็นโลโก้ประจำช anel เลยก็คือฮอนฟ็อกของผมที่เลี้ยงไว้นี่แหละก็ประมาณเดือนครึ่งละเดือนกว่าแล้วครับยังไม่2 เดือนนะเดือนกว่าแล้วอยู่มาก็ประมาณเดือนกว่านั่นแหละตั้งแต่ผมซื้อมันมาแล้วก็ไปดูกันต่อไปกันครับอันนี้ก็จะเป็นเต่าญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้อยู่มานานมาละ6-7 ปีแล้วครับเดี๋ยวผมให้อาหารก่อนไม่ได้ให้ผมให้เป็นอาหารเม็ดปลาดุกเป็นเต่ากินเนื้อแต่เราก็ให้อาหารเม็ดปกติได้ดูว่าจะหิวหรือเปล่ากินไปแล้วมาแล้วครับมาแล้วโอเคก็พวกนี้ดูแลง่ายมากใส่น้ำใส่ให้เขามีบกให้ขึ้นด้วยแต่ผมเนี่ยอันนี้คือเป็นบกมันนะครับแต่ตอนเล็กก็ยังดูแลง่ายอยู่ไม่ยุ่งยากเพราะว่ามันไม่ได้สกปรกมากไงตอนเล็กมันขี้นิดเดียวแต่โตมาโอ้โหดูดิไอ้เนี่ยไอ้ที่เป็นผงๆที่ขี้มันทั้งนั้นเลยครับทั้งขี้ทั้งเศษตะไคร่ตะกอนเนี่ยแม่งขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้พวกนี้แล้วก็อย่างที่3นะครับไม่อย่างที่3ไม่รู้กี่อย่างแล้วผมเลี้ยงบานเลยปลาแรดเผือกนะครับแล้วก็ลูกปลานิลไปไหนนะนี่ไงเห็นหรือเปล่าโหเสียงโคตรกล้องเลยไม่ไหวครับปลาแรดเผือกผมก็ให้เป็นอาหารเม็ดทั่วๆไปครับเดี๋ยวผมหาตัวคุมก่อนคุมกันฝนให้มันนิดนึงช่วงเช้าผมมาเปิดให้เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับแต่ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วแหละดูดิโอ้โหฝนตกแบบสุดๆแต่ผมเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึงโอเคปลอดภัยนะครับโอเคจะเลี้ยงหมูในบ้านนี่ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับสัตว์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คลิปนี้น่ะขอกำลังใจสักหน่อยนะครับขอสัก10 ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอลิเกเตอร์ของผมที่ตายไปนะครับฝังอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยครับฝังอยู่ต้นไม้ต้นนี้แหละครับฝังไปแล้วมาเย็นนี่เองกลับมาดูโอ้โหนอนจมอยู่ใต้ก้นน่ะตายนะครับก็เสียใจอยู่ครับผมเสียดายตังค์ด้วยเสียใจด้วยนะครับเพราะว่ากะจะเลี้ยงว่าให้โตแต่ไม่ต้องห่วงครับผมอยู่ดีนะครับไม่ต้องห่วงผมเลยโอเคขอกำลังใจสัก10 ไลค์นะครับผมคลิปนี้เสียงจะเฉยๆเนื่องจากไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำเลยเพราะว่าแม่งเนี่ยดูดิเหี้ยปลาผมรักที่สุดแล้วแม่งมาถ่ายตัวแรกเลยโอ้โหสุดยอดไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวสร้างบ่อเสร็จได้ลงใหม่แน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยก็สำหรับวันนี้ผมก็เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และทายซูด้วยนะครับแล้วอย่าลืมขอกำลังใจสัก10 ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเปิดเทอมแล้วไม่ต้องห่วงครับผมทำคลิปให้ดูได้เรื่อยๆแน่นอนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ